ก็สวัสดีนะครับวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับผมก็ทำเครื่องเสร็จแล้วนะครับผมก็จะมาเทสดูนะครับว่าแกนมันวิ่งไปยังไงนะฮะแกน x วิ่งเป็นยังไงแกน x ก็คือตรงนี้นะฮะ x บวก x บวก x ลบ y บวก y ลบนะฮะถ้า x บวกถ้าถูกต้องมันต้องวิ่งไปด้านขวามือนะครับดูนะครับอ้าวอ๋อติดจูเนอร์อยู่โอเคนะฮะถ้าถูกต้อง x บวกมันต้องวิ่งไปด้านบวกถ้าตรง x ลบต้องวิ่งมาด้านลบนะฮะ x ลบต้องวิ่งมาด้านลบ z บวกต้องวิ่งไปด้านบนนะฮะวิ่งไปด้านบน z ลบไม่ใช่ z นะฮะโทษทีนะฮะ y บวกต้องวิ่งไปด้านบน y ลบต้องวิ่งลงล่างเห็นไหมฮะมันวิ่งลงล่างเห็นไหมฮะเห็นไหมฮะy บวกต้องวิ่งขึ้นด้านบนนะฮะอันนี้ถูกต้องนะฮะมาดูแกน y บ้างฮะแกน y แกน z ผิดบ่อยแกน z ถ้า z บวกต้องลงล่าง z ลบต้องขึ้นบนนะฮะกดที่เพจอัพนะฮะเพจอัพเห็นไหมดู z ตัวนี้ก็ได้ลงถ้า z บวกต้องขึ้นบนนะเห็นไหมมันขึ้นบนแล้วตีดนะz ลบลงล่างเห็นไหมz บวกขึ้นบนเห็นไหมอีกครั้งหนึ่ง x บวกไปด้านขวามือนะฮะ x ลบมาด้านซ้ายมือนะฮะ y บวกขึ้นบนนะฮะ y บวกขึ้นบนนะฮะ y ลบลงล่างก็ถือว่าโอเคนะฮะเรามาดูวิธีการเซตอัพนะฮะใครที่ลงโปรแกรมใหม่ๆนะฮะมาดูวิธีการเซตอัพนะว่าจะเซตอัพยังไงโอเคก็วันนี้นะครับโอเคนะฮะอันนี้เป็นสำหรับคนที่ลงโปรแกรมใหม่ๆนะฮะอันนี้ตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะฮะว่าคุณต้องเซตอะไรบ้างนะฮะผมจะขอซูมนะฮะซูมดูซูมแป๊บหนึ่งนะครับโอเคนะครับก็จะให้ดูว่าเวลาคุณลงเครื่องใหม่ๆคุณต้องแก้ไขอะไรบ้างนะฮะมีอะไรบ้างที่คนทำเครื่องใหม่ต้องรู้นะฮะเพราะว่าบางคนก็ถามมาหลายท่านนะฮะก็พี่ๆนะอยากมีมาร์ค3เหมือนกันนะอันนี้ผมก็จะถ่ายให้ดูเลยนะฮะอันดับแรกนะฮะผมก็จะไปที่เปิดโปรแกรมมาร์ค3มาเปิดมาร์ค3มานะฮะคุณจะคลิกอะไรไม่ได้เลยนะฮะคุณจะคลิกอะไรไม่ได้เลยอันนี้ผมลงใหม่หมดนะฮะอันดับแรกคุณมารีเซ็ตคุณก็รีไม่ได้นะฮะรีเซ็ตคุณก็รีไม่ได้กดรีไม่ได้ถามว่ารีไม่ได้ทำยังไงฮะอันดับแรกนะครับ1รีเซ็ตโหมดไม่ได้นะครับให้ไปที่ตรงนี้นะฮะอันดับแรกนะฮะให้ไปที่คอนฟิกแล้วก็พอร์ตแอนด์พินนะฮะคอนฟิกแล้วพอร์ตแอนด์พินกดเข้าไปเลยนะฮะแล้วเลื่อนไปที่นะฮะอินพุตนะครับอินพุตซิกแนลนะฮะอินพุตซิกแนลนะฮะเห็นนะครับอินพุตซิกแนลแล้วเลื่อนลงมาเลยนะฮะเลื่อนลงมาหาคำว่า e stop นี่นะฮะ e stop เห็นไหมฮะตรงนี้ฮะ e stop เห็นไหมฮะ e stop มันมันเป็น x อยู่มันจะ active เมื่อเป็น low นะฮะมันจะ active อยู่เมื่อเป็น low ฉะนั้นนะฮะเห็นนะครับนะฮะ e stop ตรงนี้นะฮะคุณต้องเอาตรงนี้ออกติ๊กให้เป็นถูกนะฮะติ๊กถูกแล้วกดคำว่า apply หรือโอเคก็ได้นะฮะแล้วคุณค่อยจะมากดรีเซ็ตได้เห็นไหมฮะคุณกดรีเซ็ตไม่ได้นะครับถ้าคุณไม่เอา e stop อันดับ2นะฮะไปที่ config
นะฮะคอนฟิกตรงไหนผมก็คอนฟิกตรงนี้นะฮะคอนฟิกแล้วก็พอร์ตแอนลันนะอันนี้คุณต้องมาพอร์ตแอนลันนะฮะพอร์ตแอนลันแล้วไปที่มอเตอร์นะฮะมอเตอร์เอาพุตตรงนี้นะฮะตรงนี้คุณดูให้ดีนะฮะตรงนี้1 2 3ตรงนี้ดูให้ดีนะฮะคุณเอาบอร์ดนะคุณขึ้นมาดูบอร์ดอยู่ไหนวันนี้ผมปลดนี้ออกก่อนนะครับแป๊บหนึ่งเห็นไหมฮะพอร์ตตรงนี้ X คุณบอกว่า X กับพิน2ตรงนี้นะฮะ X พิน2ใส่เลยนะครับ2 3 Y 4 5 Z เป็น6 7ถ้ามีมอเตอร์ตัวที่4ก็เป็น8กับ9นะคุณใส่ไป2 3 4 5 6 7นะฮะ2 3เป็นพอร์ต X Y ใส่ไปเลยฮะ2ใส่2อยู่แล้ว2ใส่3นะครับ Y เป็นเท่าไหร่ Y 4กับ5ใส่4ไปเลย Enter ใส่5ไป Enter Z เท่าไหร่ Z 6นะฮะ Z 6ใส่6ไป6น่าจะเป็น7 6กับ7ไปนะฮะ6กับ7ไปแล้วก็กดโอเคนะครับโอเคทิศทางคุณอย่าเพิ่งไปสนใจทิศทางมันว่ามันจะไปด้านไหนนะฮะกดแอปพลายก็ได้แอปพลายโอเคก่อนเมื่อเราทำคอนฟิกทุกครั้งนะฮะเราต้องมากดรีเซ็ตทุกครั้งอันดับ2ผ่านไปแล้วอันดับ3ไปเช็คพันที่ไดอะโนสล็อกชื่อเลือกยากไดโนสติกตรงอันท้ายสุดนี่ฮะท้ายสุดเห็นไหมฮะท้ายสุดตรงนี้กดเข้าไปเลยเนี่ยนะฮะคุณมาดูพันตรงนี้เห็นไหมฮะถ้าเป็นคุณใช้โน้ตบุ๊กถ้าต่ำกว่า10,000นะผมมีประสบการณ์ว่าถ้ามันต่ำกว่า10,000มอเตอร์มันจะไม่ทำงานนะฮะแต่ถ้าคุณใช้คอมพิวเตอร์นะครับตัวนี้มันจะเป็น24,000ถ้าคุณใช้คอมพิวเตอร์ตรงนี้มันจะเป็น24,000มันจะดีมากมันจะเสถียรถ้าใช้โน้ตบุ๊กของผมมันก็ประมาณนี้15,000นะฮะคุณมาเช็คตรงนี้ด้วยนะฮะถ้าตรงนี้มัน5,000 4,000มอเตอร์มันจะไม่หมุนเผื่อใครใช้โน้ตบุ๊กใช้ไปใช้มานะครับมอเตอร์ไม่หมุนตรงนี้มีส่วนนะฮะดูดีๆนะครับตรงนี้ลำดับต่อไปนะครับลำดับต่อไปไปเช็คที่มอเตอร์จูนนิ่งคอนฟิกลำดับที่4กดคอนฟิกตรงนี้แล้วก็ไปที่มอเตอร์จูนนิ่งนะฮะมอเตอร์จูนนิ่งตรงนี้นะฮะถ้าใครไม่ขึ้นผมบอกได้เลยตรงนี้ถ้าใครไม่ขึ้นนะครับแสดงว่าคุณลงโปรแกรมไม่สมบูรณ์ไปลงใหม่นะฮะตรงนี้บางครั้งผมก็กดไม่ขึ้นนะฮะกดไม่ขึ้นแสดงว่าลงโปรแกรมไม่สมบูรณ์ตรงคอนฟิกแล้วก็มอเตอร์จูนนิ่งนะฮะมาใส่แกน X นะฮะแกน X ผมใช้บอลสกู1605ฉะนั้นตรงสเต็ปปิ้งมอเตอร์ตัวนี้ผมต้องใส่160นะฮะวิธีการคำนวณให้กลับไปดูคลิปย้อนหลังนะครับผมบอกวิธีการคำนวณมาแล้ว160พันต่อ1นะต่อ1มิลนะฮะความเร็วตรงนี้ผมใส่ไปประมาณ1,500นะฮะaccelerate ตรงนี้ผมใส่ไป500นะครับใส่ไปแล้วตรงนี้มันจะคำนวณของมันเองนะฮะสเต็ปพันผมใส่ไป3นะฮะเดิมพันผมใส่ไป3นะฮะเมื่อใส่แล้วอย่าลืมกดคำว่า save exit นะฮะ save exit มันก็จะอยู่ในแกน x นะฮะต่อไปแกน y มาใส่เหมือนกันครับ
ถ้าคุณใส่มอเตอร์1605หมายถึงว่ามอเตอร์1605มันมีระยะพิษ5 มิลนะฮะมันมีระยะพิษ5 มิลคุณก็ใส่ไป160ถามว่าถ้าใครใส่มอเตอร์1204มันมีระยะพิษ4 มิลนะฮะคุณต้องใส่เป็นเลข400นะฮะวิธีการคำนวณให้กลับไปดูคลิปย้อนหลังผมนะฮะอันนี้แกน y นะฮะความเร็วช่องแรกใส่160ช่องที่2ใส่ผมเอาไว้1,200นะครับ1,200มอเตอร์ยังรับได้นะครับแต่จริงๆเราใช้งานไม่ได้เร็วขนาดนั้นฮะเราจะปรับความเร็วที่ G code นะฮะใครติดตามผมก็ติดตามไว้นะผมก็จะพาเขียน G code นะฮะ G code ปรับความเร็วaccurate ใส่500ไว้นะฮะอันนี้มันคำนวณเองนะฮะ33กด Save Axis นะฮะแล้วไปที่แกน Z ผมใส่ผมใช้บอลสกรู1204 มิลนะฮะ4 มิลผมก็ต้องใส่ไป400นะฮะวิธีการคำนวณให้ไปดูวิธีการอันเก่าว่า400พันเท่ากับ1 มิลนะฮะอันนี้ผมใส่ไป800อันนี้เท่าไหร่233 Save Exit เนี่ยนะให้มันเป็นมุมอย่างนี้นะฮะมันจะสวยทั้งแกน x ก็เป็นมุมอย่างนี้ก็สวยนะฮะมันจะเสถียรนะฮะโอเคใส่เสร็จกดโอเคนะฮะแล้วก็ไปเช็คแค่นี้เองนะฮะเราก็จะไปเช็คว่ามันวิ่งถูกแกนไหมนะฮะมันวิ่งถูกแกนไหมผมมาเช็คดูว่ามันวิ่งถูกแกนหรือเปล่าถ้าวิ่งไม่ถูกแกนเราก็จะปรับมันนะฮะแกน x ต้องเคลื่อนไปด้านขวานะฮะคุณกดที่ลูกศรชี้นี้เลยฮะเดี๋ยวขอใส่แสงก่อนแกน x ไปด้านขวานะฮะดูนี่มันไปด้านไหนไปด้านขวาถูกต้องนะฮะ x ลบไปด้านซ้ายนะเราตั้งความเร็วไว้1,500นะฮะกดนิดนึงมันจะเปื้อนไปเลยนะฮะแกน y นะฮะแกน y บวกต้องขึ้นด้านบน y ลบต้องลงล่าง y บวกก่อนy บวกขึ้นบนนะฮะเดี๋ยวผมลดความเร็วมันก่อนเอาสักโอเคนะมันเร็วเกินตั้งไว้1,500นะฮะแกน y ลบต้องลงล่างนะฮะแกน y บวกด้านนี้นะฮะแกน y ลบด้านนี้ต้องมาด้านเข้าหาตัวเห็นไหมฮะโอเค y บวก y ลบถ้ามันเร็วเกินนะฮะคุณก็ไปตั้งที่มอเตอร์จูนนิ่งใหม่เดี๋ยวไปที่มอเตอร์จูนนิ่งเอาความเร็วมันออกนะฮะสัก1,200แล้วก็กดเซฟแกน y เหมือนกันครับสัก1,200แล้วกดเซฟนะฮะอันนี้ไว้เหมือนเดิมนะฮะแล้วก็กดเราหยุดแกนไหนเนี่ยแกน y บวกแกน y ลบแกน x บวกแกน x ลบนะฮะดูแกน z นะฮะ z กดที่เพจอัพz บวกขึ้น z ลบลงนะฮะเห็นแล้วฮะผมกดตัวนี้จริงๆแล้วมันต้องลงนะฮะแต่มันขึ้นนะฮะเราต้องแก้นะครับแก้แกน y มันขึ้นผิดส่วนก็ต้องไปที่ลองใหม่อีกครั้งหนึ่งกดตัวเพจดาวนะเพจดาวมันคือลงนะฮะแต่มันขึ้นเห็นไหมฮะกดลงมันขึ้นนะฮะกดขึ้นมันลงแสดงว่าทิศทางมันบิดเราก็ต้องไปที่ config อะไร port and pin motor output นี่ฮะเมื่อกี้แกนไหนมีปัญหาแกน x ไม่มีแกน y มีแกน z นี่ฮะไอ้คำว่า the low active
เดี๋ยวผมซูมไปนิดหนึ่งเนี่ยไอ้คำว่า the low active ตรงนี้นะฮะแกน Z เห็นไหมฮะคุณต้องติ๊กออกให้มันสลับทิศทางกัน แล้วคุณก็กด apply นะฮะกด apply แล้วก็กดโอเคนะฮะเดี๋ยวผมซูมกลับนิดนึงอย่าลืมนะครับกดแก้ไขทุกครั้งนะฮะคุณก็ต้องมารีเซ็ตใหม่รีเซ็ตตรงที่รีเซ็ตตรงนี้ใหม่ทุกครั้งมาดูเมื่อกี้เปลี่ยนทิศทางแล้วแกน Z ยังจะขึ้นอีกไหมกดเพชรดาวแกน Z ต้องลงนะฮะกดขึ้นก่อนก็ได้เพชรอัพเห็นไหมฮะเพชรอัพขึ้นแสดงว่าโอเคเพชรออนแล้วเพชรดาวนะเพชรออนลงเห็นไหมฮะลงแสดงว่าโอเคนะฮะเห็นไหมฮะแค่นี้เองนะฮะถ้าตัวไหนแกน x แกน y ตัวไหนมีปัญหาคุณก็ไปเปลี่ยนทิศทางมันแค่นี้อย่าไปเปลี่ยนอันอื่นเด็ดขาดนะฮะแค่นี้มาร์ทมันก็ทำงานได้แล้วนะฮะเห็นไหมฮะง่ายไหมฮะเห็นไหมฮะแค่นี้เองนะฮะแค่นี้เองนะฮะวันหลังจะมาพาเขียนโปรแกรมนะฮะพาเขียนโปรแกรมไม่ได้ใช้โปรแกรมอาร์ตแคมนะฮะเขียน G Code นี่แหละโอเคครับวันนี้ขอบคุณมากที่ติดตามนะครับ